วันวาเลนไทน์เราก็ได้กินสเต็กกับเพื่อนๆนะคะก็ทำสเต็กกินกันเนาะก็เตรียมสเต็ก3ชิ้นนะคะแล้วก็โรยน้ำมันมะกอกพริกไทยแล้วก็เกลือนะคะเสร็จแล้วก็เอามาย่างในกระทะเนาะเตาบ้านเพื่อนเรามันไม่ค่อยร้อนนะมันก็เลยแบบว่าจะมีน้ำจากเนื้อออกมาเยอะนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมกับเนยเนาะแล้วก็กริลต่อไปนะคะก็ความสุกก็ประมาณมีเดียมเนาะอันนี้ก็เป็นแครอทกับมันหวานนะคะเอามาย่างตอนทำซอสลืมถ่ายให้ดูนะคะเป็นซอสพริกไทยดำเนาะรวมๆแล้วอร่อยมาก